Ano yan? Tom yum fried noodle. Gano'n kayo yan? เขาเอาอะไรเขาเอาอะไรเวลาวันนั้นเขาเอาอะไร ข้าวผัดต้มยำเผ็ดน้อยอันนี้ต้องเป็นเติม ผมบอกด้วยนะว่าของเขาอันไหน ยังไม่มีเลยซุปยังไม่มี บอกด้วยนะว่าของเขาอันไหน ไฟนู้น นะไม่มีช่วยไหม ผัดไทยแอน Gano'n kayo yan? ตามผัดตามสีนี่นะเขาบ่นกันแล้วดูครับพวกปัดไปนะ Tom yum fried noodles. บอกด้วยนะของพระดามคนนั้นนะ I waiting you อ่ะ Why you not come 71 How much for this one? 35 45? 35 35. Tapos ganun siya karami. Ayan. ต่อไปเป็นข้าวผัดไก่ Ayan, tapos na Tom yum fried noodles. ข้าวผัดไก่ Ano sa'yo?